ริมสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวทะเลกันเย้คนเมื่อกี้ส้มตำอร่อยมากเหมือนกินอยู่บ้านเลยแล้วคือแบบทุกอย่างคือแบบจัดจ้านสะใจมากแนะนำให้มาร้านเตี้ยร้านลาบตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทะเลบางแสนแล้วนะทุกคนไม่ได้มาทะเลแบบเกือบ2 ปีแล้วอะอยากมามากครั้งนี้ได้มาแค่แบบใกล้ๆทะเลไม่ใสมากก็ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็เป็นทะเลเหมือนกันขอบใจตัวเองร้อนอะนั่งทำอะไรตอนนี้เราก็แวะมาเที่ยวที่แกรนด์แคนยอนนะคะร้อนมากกลับแล้วค่ะบ๊ายบายวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย